หิวสัญญาณภาษากายบอกรักของน้องแมวถ้าแมวคุณมีพฤติกรรม5อย่างนี้แสดงว่าคุณคือคนสำคัญที่สุดในโลกของเขา 1. การเอาหัวถูการที่น้องแมวเอาหน้าผากหรือแก้มมาถูตัวเราคือการปล่อยฟีโรโมนเพื่อประกาศว่าคนนี้คือของฉันเป็นการแสดงความรักและความไว้ใจระดับสูงสุด 2. จ้องตาแล้วกระพริบช้าๆนี่คือการจูบของน้องแมวเป็นการบอกว่าฉันรู้สึกปลอดภัยและรักคุณลองกระพริบตาตอบกลับไปสิคะ 3. การเลียขนการที่แมวเลียเราเหมือนเลียตัวเองเป็นการจัดกลุ่มเราให้อยู่ในครอบครัวเดียวกับเขาเป็นการดูแลที่น่ารักมาก 4. นวดพฤติกรรมที่ติดมาตั้งแต่เด็กเพื่อกระตุ้นน้ำนมแม่เมื่อแมวทำกับคุณแปลว่าพวกเขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัยและผ่อนคลายเหมือนอยู่กับแม่ของตัวเองนั่นเอง 5. การนำของขวัญมาให้แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นของที่ไม่พึงประสงค์แต่นี่คือการแสดงความห่วงใยและแบ่งปันในฐานะนักล่าที่เก่งกาจของเขาค่ะเขาพยายามดูแลและแบ่งปันอาหารให้คุณนั่นเองเห็นไหมคะว่าน้องเหมียวไม่ได้เย็นชาอย่างที่คิดพวกเขาแค่มีภาษาเฉพาะตัวแล้วแมวของคุณแสดงสัญญาณความรักข้อไหนบ้างคอมเมนต์มาแชร์เรื่องราวความน่ารักกันได้นะ